กันไหมมีคนเขาบอกกันว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่แต่เป็นตัวร้ายในประวัติศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์วิวค่ะเชื่อว่าใครที่เป็นสายเรียนประวัติศาสตร์นะคะถ้าไม่ได้เป็นเด็กรุ่นใหม่มากๆแบบเพิ่งจะ 4-5 ปีที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะน่าจะเคยคุ้นกับชื่อของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเป็นอย่างดีในฐานะคนที่บุกเบิกอะไรต่างๆในโลกมากมายนะคะเป็นคนเดินเรือไปเจอทวีปอเมริกาเป็นคนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนของโคลัมบัสทำให้เรานี่มีพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรใหม่ๆได้กินกันมากมายเต็มไปหมดประเด็นคือเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี้ยอยู่ดีๆมันก็มีคนลุกขึ้นมาค่ะแล้วก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่ฮีโร่แบบที่เราเรียนกันมาทั้งชีวิตแต่เขาเนี่ยคือตัวร้ายในประวัติศาสตร์ต่างหากคำถามคือเฮ้ยเขาไปทำอะไรมาทำไมคนถึงว่าแบบนั้นด้านมืดของเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเขามาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ฟังกันเลยค่ะปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่เราพูดถึงคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยเราก็จะรู้กันแหละว่าเฮ้ยนี่คือนักเดินเรือคนสำคัญของโลกเลยนะเป็นคนที่หลายๆคนยกย่องว่าเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของโลกในช่วงศตวรรษที่15ถึงศตวรรษที่16เป็นคนที่กล้ามากๆในยุคนั้นที่จะออกเดินทางไปสำรวจโลกใหม่ไปทำนู่นไปทำนี่ถึงขนาดที่ว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีวันโคลัมบัสเพื่อแบบเชิดชูคริสโตเฟอร์โคลัมบัสโดยเฉพาะเลยอะอย่างไรก็ตามค่ะถ้าใครดูข่าวเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะจะเห็นว่าอยู่ดีๆมันก็มีกระแสขึ้นมาว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยเป็นตัวร้ายแล้วกระแสนี้แรงถึงขนาดที่ว่ามีคนเรียกร้องให้ยกเลิกวันโคลัมบัสไปเลยบางคนบอกให้ถอดชื่อกับผลงานออกจากบทเรียนในประวัติศาสตร์หรือถ้าจะเรียนก็ต้องเรียนด้านมืดของเขาเราต้องเลิกเฉลิมฉลองให้กับคนชั่วร้ายคนนี้บางทีในข่าวก็มีภาพแบบมีรูปสลักรูปปั้นของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอยู่คนก็ไปถล่มลงมาเอาสีไปพ่นเอาอะไรประเด็นคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเขาไปทำอะไรเลวร้ายขนาดนั้นหรอเรื่องการเดินเรือของเขาเนี่ยมันอะไรยังไงกันแน่เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันค่ะเริ่มจากเรามาคุยเรื่องวีรกรรมของเขาก่อนว่าเฮ้ยจริงๆเราเคยได้ยินแหละว่าเขาเดินเรือไปที่ทวีปอเมริกาแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวสรุปสั้นๆให้ฟังก่อนนะคะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยนะคะเป็นนักเดินเรือชาวอิตาเลียนที่ทำงานให้กับราชสำนักสเปนค่ะซึ่งฟังแล้วก็อาจจะงงๆนิดนึงว่าแล้วทำไมชาวอิตาเลียนไม่เดินให้กับอิตาลีทำไมไปเดินให้กับสเปนล่ะคือเขาเกิดในเมืองเจนัวที่อิตาลีแหละแล้วเขาก็เป็นนักเดินเรือคนนึงเดินเรือเก็บประสบการณ์อะไรมาตั้งแต่เด็กๆประเด็นคือวันหนึ่งตอนที่เขาอายุ20เนี่ยอยู่ดีๆเขาเหมือนแบบเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วเรือเขาก็แตกค่ะบางคนบอกว่าโดนปล้นบางคนบอกว่าแค่เรืออับปางนะจากเหตุการณ์นั้นเขาต้องกระเสือกกระสนว่ายน้ำเข้าฝั่งค่ะก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งไปได้ที่โปรตุเกสเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้ละกันฉันตั้งรกรากอยู่โปรตุเกสเลยมีลูกมีเมียอะไรอยู่ตรงนั้นพอไปอยู่โปรตุเกสเนี่ยนะก็เหมือนกับในคลิปที่วิวเคยพาไปเที่ยวโปรตุเกสมันคือช่วงเวลาที่โปรตุเกสกำลังเริ่มเดินเรือสำรวจโลกนะคะโปรตุเกสเนี่ยเนื่องจากเขาอยู่ในติ่งแบบทวีปยุโรปใช่ไหมติ่งที่แบบยื่นออกไปที่สุดเนี่ยเขาก็จะเดินเรือไปแถบแอฟริกาเพื่อที่จะว่าจะอ้อมแหลมคูโทปแล้วก็อาจจะได้ไปเอเชียหรืออะไรซึ่งในช่วงเวลานั้นเขาก็กำลังพยายามกำลังอะไรอยู่นะซึ่งของโปรตุเกสเนี่ยเขาก็จะไปมีคนสำคัญของเขาอะไรของเขาอีกนะคะไปฟังในคลิปนั้นเอาละกันโคลัมบัสเนี่ยพอไปอยู่โปรตุเกสเขาก็ยังถืออาชีพเดินเรืออยู่เขาก็ได้เดินเรืออยู่แถวๆนั้นแหละแถวแอฟริกาแถวอะไรเขาก็เลยมีความฝันค่ะว่าวันนึงเนี่ยฉันอยากเดินเรือไปแถวแบบอินดิสบ้างจังเลยอินดิสเนี่ยคือชื่อที่ชาวตะวันตกยุคนั้นใช้เรียกแถวอินเดียแล้วก็เอเชียทั้งหลายค่ะเพราะว่ามันคือดินแดนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีของที่ทางยุโรปไม่มีใครเดินทางไปแถวอินดิสได้เนี่ยก็ได้สินค้ากลับมาก็ค้าขายกันร่ำรวยแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยการค้าขายส่วนใหญ่เขาก็ยังทำผ่านเส้นทางสายไหมกันอยู่ตอนแรกเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมก็ลำบากละเพราะว่าเป็นเส้นทางทางบกผ่านตรงไหนไปก็โดนเก็บภาษีโดนนู่นโดนนี่คือเดินทางลำบากและช้าดังนั้นในยุโรปตอนนั้นเขาก็แข่งกันว่าใครจะไปถึงอินดิสได้ผ่านทางเรือเขาก็ทำกันได้สำเร็จเหมือนที่วิวเคยเล่าไปในคลิปโปรตุเกสนั่นแหละปัญหายังไม่จบค่ะเนื่องจากในยุคสมัยนั้นจักรวรรดิออตโตมันคือยิ่งใหญ่มากต่อให้โปรตุเกสกับอังกฤษแข่งกันเดินเรือแข่งกันอะไรเก่งแค่ไหนแต่ว่าจักรวรรดิออตโตมันเขาคุมบริเวณขอบชายฝั่งไว้หมดไงทั้งตรงข้ามสมุทรบอลคานโตเลียอะไรเงี้ยจักรวรรดิออตโตมันคุมหมดถ้าเรือสินค้าจะผ่านจะไปจอดพักคุณโดนภาษีอ่วมแน่ๆคือจะไปล่องเรือแบบไม่พักเลยมันก็ไม่ได้แต่จะไม่ไปเราก็รู้ว่าโอ้โหแหล่งเงินแหล่งทองมันอยู่ตรงนั้นจะไม่ไปได้ยังไงนะคะคนส่วนใหญ่ก็เลยยังยอมไปอยู่ต่อให้โดนเก็บภาษีโหดแค่ไหนฉันก็จะไปประเด็นก็คือถ้าเราไปดูจากแผนที่ที่โคลัมบัสใช้เนี่ยในยุคนั้นสมัยนั้นคนเริ่มกันแล้วแหละโคลัมบัสไม่ใช่คนแรกของโลกที่นะคนเริ่มกันแล้วว่าโลกมันน่าจะกลมนะโลกมันต้องกลมแน่ๆแหละแต่ยังไม่มีใครกล้าเดินทางไปเพราะว่ายุคก่อนหน้านั้นไปอีกเนี่ยเขายังเชื่อกันอยู่ว่าโลกเนี่ยแบนถ้าเกิดไปสุดขอบโลกอาจจะแบบตกขอบโลกหรือเปล่าก็มีคนเชื่อแบบนั้นเยอะแต่มันก็มีคนที่แบบโลกกลมฉันว่าโลกกลมแต่ก็ยังไม่กล้าไปหรอกถ้าฉันจะไปทางที่โลกกลมแล้วไปกลมตรงไหนก็ไม่รู้ฉันไปทางที่ฉันคุ้นดีกว่านะคะอย่างไรก็ตามค่ะตัวคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเองเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่ากล้าแล้วอยากฉีกประมาณว่าถ้าโลกมันกลมฉันก็ต้องอ้อมโลกแล้วก็อ้อมจากแถวโปรตุเกสที่ฉันอยู่เนี่ยอ้อมโลกฟุตไปมันก็ต้องไปโผล่ทางเอเชียโผล่ทางอินเดียแหละเพราะว่าเราก็รู้ว่าแผ่นดินมันเป็นแผ่นอย่างนี้ถ้าโลกกลมมันก็ต้องอ้อมกลับมายังไงก็ต้องกลับมาแล้วด้วยความที่สมัยก่อนเขาไม่
ไม่ได้รู้ไงเขาก็คิดว่าถ้าโลกกลมเนี่ยระยะทางมันก็น่าจะพอๆกันอะจากออกไปทางขวาผ่านแถวยุโรปไปอ้อมแหลมคูโทบอ้อมอะไรไปทางเอเชียมันใช้ระยะประมาณนี้อีกฝั่งนึงมันก็น่าจะพอๆกันไม่น่าจะไกลกว่ากันเท่าไหร่หรอกเขาก็อยากลองเปิดตลาดใหม่ไงแต่ว่าเปิดตลาดใหม่มันต้องใช้งบประมาณมันต้องมีสปอนเซอร์คือไม่ใช่คนเราจะจับเรือออกไปแล้วก็พายเรือไปได้ไม่ได้การเดินเรือมันต้องมีครูเมมเบอร์มีแบบว่าพวกลูกเรือทั้งหลายมีแรงงานมีอาหารตุนไปมีทรัพย์สมบัติมีพวกสินค้าที่จะไปค้าขายมีเอาว่ามันการเดินเรือครั้งหนึ่งมันมีอะไรเยอะมากกว่าแค่แบบว่าฉันอยากจะออกเรือแล้วก็ไปเลยสู่แกรนด์ไลน์ไม่ได้มันต้องมีทุนทรัพย์เยอะพอสมควรนะคะคริสโตเฟอร์โคลัมบัสตอนนั้นก็ขอทุนค่ะก็เลยขอไปที่ราชวงศ์ของโปรตุเกสตอนนั้นว่าฉันเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะเดินเรือไปทางนี้สนับสนุนได้ไหมแต่ว่าทางโปรตุเกสปฏิเสธมาบอกว่าโอ๊ยฉันไม่เชื่อหรอกฉันก็ควบคุมเส้นทางค้าขายทางนี้อยู่แล้วจะไปอะไรเปิดทางใหม่เปื้องตั้งไม่ให้ปฏิเสธคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็เลยพยายามไปขอทุนกับอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสแทนแต่อังกฤษกับฝรั่งเศสก็ปฏิเสธทั้งคู่ไม่เห็นด้วยไม่เอาไม่อยากลงทุนดังนั้นโคลัมบัสก็เลยไปเสนอสเปนซึ่งสเปนตอนนั้นเป็นคู่แข่งกับโปรตุเกสเลยปรากฏว่าพระเจ้าเฟอร์ดินานด์ของสเปนยอมให้ทุนมาอะไรมาโคลัมบัสก็เลยเอาทุนตรงนี้ไปออกสำรวจโลกนะคะตั้งใจว่าจะอ้อมโลกไปเจออินเดียแต่ว่าดันอ้อมไปแล้วไปปะกับทวีปใหม่ไปเจอทวีปอเมริกาเจอดินแดนใหม่เจออะไรแล้วก็เลยกลายเป็นแบบคนยิ่งใหญ่มาถึงปัจจุบันประเด็นก็คือถ้าเราไปมองภาพการสำรวจจริงๆในยุคสมัยนั้นน่ะภาพการแบบขึ้นฝั่งที่ทวีปอเมริกาของโคลัมบัสเนี่ยนะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบที่พวกเราจินตนาการมันไม่ใช่แบบว่าโอ้นี่คือดินแดนใหม่ฉันจะเอาธงไปปักและฉันคือคนแรกที่ก้าวเหยียบทวีปนี้ไม่ใช่จ้าสมัยนั้นน่ะคนยังไม่รู้ว่ามีทวีปอเมริกาอยู่บนโลกไม่ได้มีเป้าหมายด้วยว่าจะไปค้นพบทวีปใหม่คิดแค่ว่าฉันจะไปอินเดียดังนั้นตอนที่โคลัมบัสไปเหยียบทวีปอเมริกาครั้งแรกเนี่ยเขาเข้าใจไปเองว่านี่แหละคือแผ่นดินอินเดียที่ฉันเดินทางมาถึงแล้วและในมุมมองของคนที่มองว่าโคลัมบัสคือตัวร้ายของประวัติศาสตร์ความหายนะของโลกก็เริ่มตั้งแต่ก้าวแรกของโคลัมบัสที่ก้าวขึ้นไปบนแผ่นดินอเมริกานี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือหลังจากคณะสำรวจโคลัมบัสเหยียบบริเวณที่เขาเข้าใจว่าเป็นอินเดียปุ๊บเขาก็เริ่มสำรวจไหนล่ะดินแดนภารตะที่ฉันตามหาไม่มีเหรออะไรยังไงตรงนี้มันว่างนี่งั้นฉันตั้งอาณานิคมเลยแล้วกันเขาก็เลยเริ่มตั้งอาณานิคมเริ่มแบบหาทรัพยากรเริ่มอะไรต่างๆนะคะซึ่งพอเขาไปได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไปคนเดียวไงมันก็เริ่มมีคณะสำรวจอื่นๆตามมากันเต็มไปหมดจนกระทั่งเกิดเป็นการแลกเปลี่ยนต่างๆที่วิวเคยเล่าไปนี่แหละว่าพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆจากทวีปอเมริกาเนี่ยเขาก็เอากลับไปยุโรปกันแล้วก็ไปแพร่พันธุ์ไปอะไรจนกระทั่งเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าโคลัมบัสเอ็กชแนนจ์ก็แลกเปลี่ยนกระทั่งสินค้าทรัพยากรวัฒนธรรมต่างๆอย่างที่เรามีช็อกโกแลตกินมีมะละกอกินมีอะไรแปลกๆมากมายเนี่ยก็มาจากทางอเมริกานั่นแหละส่วนฝั่งทวีปอเมริกาเองเนี่ยอะไรที่ไม่เคยมีอะไรที่อาจจะเคยมีแล้วหายไปทางฝั่งยุโรปก็เอาเข้ามาให้สินค้าอย่างพวกน้ำตาลข้าวสาลีม้าเนี่ยที่อเมริกาไม่มีนะคะชาวยุโรปนี่แหละเป็นคนเอาเข้าไปว่ากันว่าในทวีปอเมริกาตอนนั้นน่ะไม่มีไส้เดือนทุกคนคือไส้เดือนสูญพันธุ์ไปตั้งแต่แบบยุคน้ำแข็งละปรากฏว่าพวกชาวยุโรปนี่แหละเอากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน่าจะติดมากับพวกพืชผักอะไรต่างๆของยุโรปที่เอาเข้ามานะคะฟังแบบนี้เราก็ยังรู้สึกว่าก็โอเคนี่ก็มีการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนพืชพันธุ์ธัญญาหารกันเป็นการเปิดตลาดกับชนพื้นเมืองกับนู่นกับนี่แต่จริงๆแล้วสิ่งที่โคลัมบัสเอาเข้ามาไม่ได้มีแค่ความเจริญหรือว่าไม่ได้มีแค่การแลกเปลี่ยนแค่แบบว่าทรัพยากรอะไรอย่างนี้ค่ะแต่สิ่งที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยมันคือการทำลายชนพื้นเมืองครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์โลกเลยแล้วก็ถึงขั้นทำให้อารยธรรมโบราณอย่างพวกอินคาพวกแอสเท็กเนี่ยล่มสลายไปเลยนะคะทุกคนเริ่มจากอย่างแรกเลยที่โคลัมบัสเอาเข้ามาแล้วแบบเป็นเรื่องใหญ่มากของทวีปอเมริกาก็คือโรคระบาดค่ะคือย้อนกลับไปเนี่ยไม่มีทวีปไหนในโลกหรอกที่ไม่มีโรคระบาดนะคะเดิมดินแดนบริเวณทวีปอเมริกาก็มีโรคของเขาอยู่แล้วมีโรคติดต่ออยู่แล้วอย่างพวกซิฟิลิสเนี่ยเขาว่ากันว่าต้นกำเนิดคือมาจากทวีปอเมริกาเลยนะแต่พอข้ามมาในช่วงศตวรรษที่15นะคะอยู่ดีๆในอเมริกาเนี่ยมันก็มีการระบาดของโรคแปลกๆที่ว่ากันว่าแถวนี้ไม่เคยมีมาก่อนน่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าสมัยก่อนนะมันไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันระหว่าง2ทวีปนี้มานานมากๆแล้วนะคะเชื้อโรคในแต่ละที่มันก็พัฒนากลายพันธุ์ในรูปแบบของตัวเองไปมาจนกระทั่งพอพวกโคลัมบัสเนี่ยเดินทางมาจากยุโรปแล้วแห่กันมาเยอะแยะมากมายเนี่ยนะมันก็มีคนที่ป่วยมาด้วยมีเชื้อโรคติดมาด้วยก็เอามาติดกับพวกชนพื้นเมืองอเมริกาบึ้มซึ่งถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่าเอเชียยุโรปแอฟริกาเนี่ยมีโรคระบาดที่เกิดขึ้นบ่อยเต็มไปหมดเดี๋ยวก็มีแบล็กเดธเดี๋ยวก็มีไข้หวัดสเปนระบาดเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่เป็นประจำอยู่แล้วก็ระบาดกันบ่อยจนแทบจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นคือโอเคมันก็ร้ายแรงแหละแต่มันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่มีภูมิคุ้มกันแล้วไงเพราะว่าติดกันไปเรื่อยๆเหมือนตอนโควิดมาแรกๆพวกเราก็แบบโดนแล้วตายบ้างโดนแล้วเป็นป่วยหนักบ้างอะไรบ้างทุกวันนี้ติดโควิดกันแทบไม่ค่อยเป็นอะไรละเพราะว่าร่างกายพัฒนาไปแล้วนะคะต่อสู้กับเชื้อโรคโควิดได้แล้วแต่นึกภาพว่าไอ้พวกโรคระบาดเหล่านั้นในสมัยก่อนที่พวกชาวยุโรปชาวเอเชียชาวแอฟริกาติดกันเป็นประจำเนี่ยทวีปอเมริกาไม่เคยเจอมาก่อนเลยพอเข้ามาถึงสภาพมันก็เหมือนตอนโควิดเกิดขึ้นครั้งแรกอะเชื้อโรค
มันก็ร่าเริงเลยแบบอุ้ยนี่ไงมีพาหะใหม่ๆเต็มไปหมดมีเหยื่อใหม่ๆเต็มไปหมดเลยไม่มีภูมิคุ้มกันด้วยเหรอสวัสดีฮัลโหลมันก็เลยทำให้มีคนเจ็บป่วยจากพวกโรคที่ชาวยุโรปเอามาเนี่ยมหาศาลเลยนะคะคือถ้าจะวัดว่าร้ายแรงขนาดไหนนะต้องยกตัวอย่างนี้มันมีเกาะที่ชื่อว่าฮิสปันโยลาที่โคลัมบัสไปขึ้นในปี 1492 นะคะอยู่แถวคิวบากับเฮติปัจจุบันเกาะนี้เนี่ยนะมีชนพื้นเมืองเผ่าไทอิโนเนี่ยนะคะอยู่ประมาณแบบ 300,000 ถึง 1 ล้านคนปรากฏว่าติดไอ้โรคระบาดที่ชาวยุโรปเอามาเนี่ยนะประชากรหดฟึบเหลืออยู่หลักร้อยคนเท่านั้นอะแล้วถ้านับทั้งทวีปอเมริกาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้าที่พวกชาวยุโรปจะเข้ามาเนี่ยคนในทวีปอเมริกาที่เป็นคนพื้นเมืองเนี่ยนะมีอยู่ประมาณ54 ล้านคน1ศตวรรษหลังจากนั้นติดโรคระบาดติดอะไรจากชาวยุโรปตายกันไป48 ล้านคือคิดเป็น 90% ของประชากรของทวีปอเมริกาที่โดนเชื้อโรคจากยุโรปเข้าไปแล้วก็แบบบายบายไม่อยู่แล้วแต่จะโทษโรคระบาดอย่างเดียวก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าโรคระบาดอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอาเข้ามามันยังมีสาเหตุอื่นๆอีกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าไอ้พวกชาวยุโรปพวกนี้มันไปทำร้ายชาวอเมริกาน่าสงสารชนพื้นเมืองจังเลยมันควรจะโดนอะไรบ้างโดนเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีหลักฐานอยู่เหมือนกันว่าในช่วงเวลาที่แบบหลังจากเริ่มมีการเดินเรือติดต่อกันแล้วเนี่ยอยู่ดีๆ out of nowhere ที่ยุโรปก็เริ่มมีการติดเชื้อซิฟิลิสกันแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนแล้วภายในแค่5 ปีมันกระจายไปทั่วเลยนะคือมียุคหนึ่งที่แบบยุโรปต้องเปลี่ยนแฟชั่นเปลี่ยนหลายๆอย่างมากก็เพราะว่าซิฟิลิสนะคะแล้วมันก็กระจายไปถึงแบบอินเดียจีนญี่ปุ่นคือกระจายไปทั่วไปหมดเลยอะซึ่งมันก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนอะไรขนาดนั้นหรอกว่ามันเกิดจากการเดินเรือของโคลัมบัสแต่ซิฟิลิสมันเป็นโรคที่เขาว่ากันว่ามันเกิดที่อเมริกาไงแล้วอยู่ๆมันมายุโรปได้ยังไงมันก็น่าจะนั่นแหละพวกนักเดินเรือทั้งหลายแล้วค่ะซึ่งก็นำไปสู่ข้อถัดไปของเรานะคะคิดว่าชาวยุโรปติดซิฟิลิสจากพวกชนพื้นเมืองได้ยังไงแน่นอนซิฟิลิสเราก็รู้ว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการฟีเจอริงกันดังนั้นหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นก็คือพอเขาเข้ามาตั้งอาณานิคมเนี่ยเขาก็ต้องมีคนจากยุโรปเข้ามาเยอะแยะมากมายใช่ไหมพอเข้ามาเยอะแยะมากมายมาเจอกับชนพื้นเมืองทั้งหลายมันก็มีการบันทึกเอาไว้ว่าผู้คนยุโรปที่เข้าไปเนี่ยบังคับให้พวกผู้หญิงชนพื้นเมืองเนี่ยมาแบบเอามาซื้อขายเป็นทาสเพื่อเรื่องอย่างว่านะถึงขนาดที่เขามีบันทึกเอาไว้เลยนะบอกว่าถ้าผู้หญิงคนไหนขัดขืนก็จะโดนเฆี่ยนโดนนู่นโดนนี่กันอย่างตัวโคลัมบัสเองนี่ก็มีบันทึกมีหลักฐานเลยนะคะว่ามีการจับผู้หญิงมาบำเรอตัวเองเหมือนกันแล้วถ้าสมมติว่าจับผู้หญิงมาแล้วเกิดผู้หญิงขาดแคลนขึ้นมาซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ได้มีหลักฐานเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นแต่คนหลายๆคนก็อ้างว่าโคลัมบัสเนี่ยทำแบบนี้ซึ่งเราไม่รู้โคลัมบัสทำไหมหรือไม่ทำแต่ที่แน่ๆชาวยุโรปคนข่าวสมัยนั้นทำแล้วก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติด้วยนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องอายุเรื่องอะไรในสมัยนั้นนะเขาก็ถึงขั้นจับเด็กอายุแบบ9 ขวบ10 ขวบมาให้มาดูแลตัวเองเหมือนกันเราต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สเปนนะแต่ว่าตอนที่ชาวยุโรปกลุ่มอื่นๆเข้ามาในอเมริกาเนี่ยเขาก็มาทำแบบนี้เหมือนกันคือทำกันทุกชาติอะทั้งโปรตุเกสทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสเล่นเอากลายเป็นบาดแผลใหญ่ของชนพื้นเมืองสมัยนั้นเลยนะคะแล้วเรื่องการค้าทาสเนี่ยไม่ได้มีแค่การค้าทาสในเชิงทางเพศอย่างเดียวด้วยนะมันมีการค้าทาสในเชิงแรงงานอีกด้วยซึ่งก็เหมือนกับคลิปที่วิวเคยเล่าไปในคลิปแบบว่าเอลโดราโดเมืองทองอะไรของอเมริกาใต้นั่นแหละว่าชาวยุโรปเนี่ยเขามองว่าดินแดนอเมริกาสมัยนั้นอะเป็นแหล่งทองแน่ๆซึ่งคือตอนโคลัมบัสที่เขามาสำรวจมานู่นมานี่เนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะมาค้าขายอย่างเดียวแต่เขาคิดด้วยว่าเขาจะมาสำรวจทรัพยากรจะมาล่าอาณานิคมจะมากวาดทรัพยากรกลับไปถึงขนาดที่หลายๆคนบอกว่าที่กษัตริย์เฟอร์ดินานด์ของสเปนเนี่ยยอมให้โคลัมบัสได้ทุนไปเนี่ยนะเพราะโคลัมบัสไปสัญญาไว้ว่าเขาจะไปหาทองไปหาทรัพยากรแล้วก็เอามาให้พระองค์นะคะดังนั้น intention ชัดมากจุดมุ่งหมายชัดมากว่าไปเนี่ยฉันจะไปโกยทรัพยากรให้ได้มากที่สุดพอมาเจอทวีปอเมริกาเข้าจริงๆขึ้นมาแล้วจริงๆว่านี่ไม่ใช่อินเดียเขาก็โกยทรัพยากรกันเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องการออกไปตามล่าหาทองหาอะไรเพราะว่าเขาเชื่อชนพื้นเมืองกันไงว่าที่นี่คือแหล่งทองที่ใหญ่มากนู่นนี่นั่นแล้วการที่พวกชาวสเปนเข้าไปในดินแดนบริเวณนั้นจะไปหาทองแน่นอนว่าเขาไม่ได้ขนแรงงานมาเยอะแยะมากมายหรอกเปลืองตังค์สิ่งที่เขาทำก็คือมาบังคับให้ชนพื้นเมืองกลายเป็นทาสนะคะแล้วก็ใช้แรงงานอย่างหนักจนกระทั่งชนพื้นเมืองคือรับไม่ได้นะทั้งตายด้วยป่วยด้วยติดโรคระบาดด้วยอะไรด้วยเขาถึงต้องไปแบบไปเริ่ม import ทาสจากแถวแอฟริกาเข้ามาอีกทีนึงอะดังนั้นหลายๆคนก็เลยมองว่าโอ้โหกิจกรรมนี้ของชาวสเปนหรือว่าชาวยุโรปในยุคนั้นน่ะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยคุณเลยทำให้เขาป่วยก็ไม่ไหวแล้วนะคุณยังไปจับเขามาเป็นทาสใช้แรงงานจนเขาตายจนแบบว่าแทบจะไม่เหลือประชากรอยู่เลยเหมือนกับตัวเลขที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านั้นอีกอะก็คือบอกเลยว่าภาพของการแบบสำรวจโลกใหม่มันไม่ได้สวยแบบ whole new world นี่แหละคือดินแดนใหม่ฉันจะไปสำรวจไปทักทายผู้คนไปเรียนรู้วัฒนธรรมมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะแต่ใดๆก็ตามนะคะหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหทำไมทุกคนถึงปล่อยให้โคลัมบัสทำอะไรแบบนี้ปล่อยให้ชาวสเปนไปทำอะไรแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ปล่อยให้โคลัมบัสแบบจะทำอะไรก็ทำนะเพราะว่ากันว่ามันก็มีคนพยายามไปแจ้งกษัตริย์สเปนแหละว่าเฮ้ยโคลัมบัสเนี่ยไปทำแบบนี้ที่ดินแดนใหม่นะรู้เรื่องหรือเปล่าจนกระทั่งในที่สุดในปี 1499 เนี่ยนะคะกษัตริย์เฟอร์ดินานด์ก็เลยมีคำสั่งค่ะบอกว่าไปจับโคลัมบัสกลับมาสเปน
มาพิจารณาคดีซิพอจับมาพิจารณาคดีโคลัมบัสเองก็พยายามปฏิเสธนะคะบอกว่าบางข้อมันก็จริงแต่หลายๆข้อเนี่ยฉันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะอันนี้มันเป็นเรื่องที่คู่แข่งทางการเมืองฉันกุขึ้นมาเพื่อให้ฉันแบบดูแย่กว่าเดิมจนกระทั่งในที่สุดนะคะโคลัมบัสคือถูกปลดออกจากตำแหน่งข้าหลวงประจำไปเลยนะแต่ใดๆก็ตามประวัติศาสตร์ก็ยังจดจำโคลัมบัสในฐานะฮีโร่ในฐานะตัวดีอยู่ดีเพราะการเดินเรือของโคลัมบัสในครั้งนั้นไปเจอโลกใหม่เนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากยุคนั้นแล้วมันถือว่าแบบให้อะไรกับยุโรปให้อะไรกับสเปนเยอะมากมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวยุโรปสมัยนั้นได้รู้จักโลกใหม่ทุกคนคือถ้าสังเกตแผนที่โลกสมัยโบราณจะเห็นใช่ไหมว่าเขาไม่ได้วาดเป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาวาดเป็นลูกโลก2โลกเพราะเขามองว่าลูกโลกลูกนึงคือโลกเก่ากับอีกลูกนึงคือโลกใหม่นะคะแล้วคนก็ยกย่องโคลัมบัสแบบนี้มาเรื่อยๆยาวๆเลยค่ะจนกระทั่งต้องมาแบบทศวรรษที่1990คือยุค90นี่แหละคือเมื่อแค่ประมาณ30ปีที่ผ่านมาเท่านั้นแหละที่เริ่มมีกระแสตีกลับเกี่ยวกับโคลัมบัสนะคะว่านี่อาจจะไม่ใช่ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่นี่อาจจะเป็นแบบว่าคนที่สร้างบาดแผลให้ชนพื้นเมืองหรือเปล่าแต่กระแสมันก็ยังไม่ได้แรงขนาดนั้นไงเพิ่งจะมาแรงเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะแต่ใดๆก็ตามตอนที่มีกระแสขึ้นมาเนี่ยมันก็มีคนพยายามโต้แย้งให้โคลัมบัสเหมือนกันบอกว่าบางเรื่องมันก็เกินจริงไปจริงๆนะอย่างเรื่องที่ว่าโคลัมบัสและการสำรวจของโคลัมบัสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นซิฟิลิสในยุโรปก็มีนักวิจัยพยายามออกมาบอกว่าเฮ้ยในยุโรปก็มีซิฟิลิสเนี่ยเกิดในยุโรปนี่แหละเพราะว่าเขาเจอร่องรอยแบคทีเรียที่มันเกี่ยวกับซิฟิลิสในมนุษย์ยุคโบราณจากพวกฟินแลนด์เอสโตเนียเนเธอร์แลนด์มันน่าจะมาก่อนยุคการสำรวจของโคลัมบัสอีกแต่ซัมฮาวด้วยการใช้ชีวิตในยุคสมัยนั้นมันอาจจะทำให้ซิฟิลิสกลับมาระบาดอีกรอบนึงแล้วมันบังเอิญไปอยู่ในช่วงแบบหลังการสำรวจของโคลัมบัสพอดีนะคะส่วนอีกหลายๆเรื่องเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยการจะไปโทษโคลัมบัสคนเดียวก็ผิดนะคือคุณจะไปมองว่าโคลัมบัสเป็นตัวร้ายแค่เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่สำรวจไม่ได้นึกภาพว่าคนที่ขึ้นไปบนอเมริการอบนั้นน่ะมันขึ้นไปกันเต็มไปหมดเลยไม่ได้เรือลำเดียวคือตอนโคลัมบัสไปคนแรกก็จริงแต่หลังจากนั้นมีคนตามมาเต็มไปหมดแล้วก็ร้อยพ่อพันแม่คนนั้นทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นแต่ทั้งหมดเนี้ยโดนเอามาใส่ในชื่อโคลัมบัสว่าก็คุณเป็นคนเริ่มสำรวจไงคุณก็เลยต้องรับผิดชอบทั้งหมดนี้ที่ทุกคนไปด้วยกันมันเหมือนกับแค่ว่าเราเริ่มผลิตอะไรสักอย่างคนแรกอะแล้วมันมีคนหลังจากนั้นเอาสิ่งนี้ไปใช้เป็นอาวุธแล้วเราก็โดนกล่าวหาว่าคุณเป็นคนผลิตอาวุธที่ใช้ฆ่าคนฉะนั้นจริงๆแล้วเราอาจจะแค่เอาไปจิ้มคนเป็นแผลมานิดเดียวอะไรเงี้ยบางคนเขาก็บอกว่าโคลัมบัสอาจจะถูกกล่าวหาแบบนั้นนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะหลายคนก็บอกว่าก็ปฏิเสธไม่ได้อยู่ดีว่าก็ไอ้พวกทั้งหมดนั้นน่ะมันก็จะไม่ได้ไปสร้างบาดแผลชนพื้นเมืองเลยถ้าโคลัมบัสไม่เปิดคนแรกนะคะดังนั้นอันนี้ก็เป็นมุมมองที่คนสมัยนี้กำลังแบบถกเถียงกันอยู่ค่ะแต่ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะทำให้เราได้เห็นภาพด้านบวกและด้านลบของโคลัมบัสกันมากขึ้นแล้วแหละน่าจะครอบคลุมกับเนื้อหาวิดีโอนี้ที่วิวตั้งใจจะเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะคะเอาว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะฟังอย่างนี้ไปแล้วรู้สึกไงกันบ้างคะทุกคนรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบกับโคลัมบัสรู้สึกว่าโคลัมบัสควรจะโดนโทษแบบนั้นจริงๆหรือว่าโคลัมบัสเป็นแค่เหยื่อที่โดนเหมารวมไปหมดว่าเฮ้ยคุณต้องรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าชาวยุโรปลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ